ท่ามกลางทุ่งกว้างที่มีคนมากมายมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวซึ่งคนที่มาช่วยกันเกี่ยวข้าวนั้นส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มๆสาวๆภายในหมู่บ้านหรือต่างหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักหนึ่งในนั้นก็มีคล้าวที่เป็นชายหนุ่มในหมู่บ้านได้มาช่วยเกี่ยวข้าวด้วยเขารู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเจอกับเริงหญิงสาวที่เขาแอบหมายตาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงแขกเกี่ยวข้าวเมื่อฤดูหน้านาที่ผ่านมาคล้าวนั้นตกหลุมรักเริงตั้งแต่เห็นหน้าเธอในครั้งแรกแล้วและสืบจนรู้ว่าเริงเป็นหญิงสาวที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านของเขามากนักตั้งแต่นั้นมาคล้าวก็พยายามไปมาหาสู่กับเพื่อนๆในวัยเดียวกันในหมู่บ้านแห่งนั้นเพื่อเหตุผลเพียงว่าจะได้เห็นหน้าหรือเห็นหลังคาบ้านของเริงก็ยังดีเริงนั้นเป็นลูกสาวของตาพากับยายใจที่หมู่บ้านข้าวงามและหมู่บ้านข้าวงามก็อยู่ติดกับหมู่บ้านชายคลองที่เป็นหมู่บ้านของคล้าวเริงนั้นจัดว่าเป็นสาวสวยในหมู่บ้านเธอเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั้งในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้านแต่เธอนั้นก็ยังไม่ตกปากรับคำเป็นคนรักของใครและที่สำคัญเธอนั้นมีคู่หมายอยู่แล้วโดยคู่หมายของเธอนั้นชื่อว่าสมซึ่งเป็นลูกชายของตาแสงที่เป็นเพื่อนสนิทของตาพาทั้งตาพาและตาแสงได้จับคู่ให้กับลูกของตัวเองตั้งแต่เริงและสมคลอดแล้วแต่ตาแสงได้มาตายจากและแม่ของสมได้พาสมเข้าไปอยู่ที่บางกอกไปเป็นคนรับใช้อยู่ที่บ้านเศรษฐีท่านหนึ่งและขาดการติดต่อไปนานแล้วในความจริงทั้งคู่จะไม่แต่งงานกันตามที่ตาพากับตาแสงให้คำสัญญาต่อกันไว้ก็ได้แต่ตาพานั้นก็ยังยึดมั่นในคำสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนและยังคงติดต่อกับแม่ของสมอยู่พร้อมทั้งรอคอยให้สมกลับมาสู่ขอเริงแต่สมก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเสียทีส่วนเริงนั้นเธอไม่ได้คิดมากกับเรื่องนี้เธอคิดว่าถ้าสมมาสู่ขอเมื่อไหร่ก็จะทำตามที่ผู้ใหญ่ได้สัญญากันไว้แต่ถ้าสมไม่มาสู่ขอเธอก็จะยังคงใช้ชีวิตดูแลพ่อกับแม่แบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะเธอเองนั้นยังไม่ได้รู้สึกชอบหรือรักหนุ่มคนไหนเลยกลุ่มหนุ่มสาวที่มาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวนั้นต่างก็รู้สึกสนุกสนานและหยอกล้อกันไปตามประสาเพราะการลงแขกเกี่ยวข้าวก็เหมือนกับการเปิดโอกาสให้หนุ่มๆสาวๆได้มาพบเจอกันหนุ่มสาวบางคู่ที่พอจะชอบกันอยู่ก็ถือโอกาสลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ของตนเองส่วนคล้าวก็เหมือนกันในวันนี้เขาตั้งใจที่จะพูดคุยกับเริงให้ได้ในขณะที่เขาเกี่ยวข้าวไปเขาก็คอยแอบมองหน้าเริงที่หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่กับสาวๆที่อีกด้านหนึ่งของแปลงนาบางครั้งคล้าวก็เผลอมองเธอจนเกี่ยวข้าวไม่ทันเพื่อนๆและถูกเพื่อนๆผู้ชายล้อเลียนจนต้องเตะต่อยเพื่อนเพื่อกลบอาการเขินอายส่วนเริงนั้นเธอก็รู้สึกแปลกใจที่คล้าวนั้นแอบมองเธออยู่บ่อยๆและเพื่อนบางคนก็บอกว่าคล้าวแอบตามดูเธออยู่นานแล้วทำให้เริงเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าคล้าวเป็นใครหนุ่มๆสาวๆในนาช่วยกันเกี่ยวข้าวจนกระทั่งเย็นแล้วแต่คล้าวก็ยังหาโอกาสคุยกับเริงไม่ได้และเมื่อทุกคนแยกย้ายกันเดินกลับบ้านคล้าวก็ได้แต่ยืนมองเริงที่เดินกลับไปกับกลุ่มเพื่อนๆเขารู้สึกโกรธตัวเองที่ไม่มีความกล้าพอจะเข้าไปคุยกับเธอชายหนุ่มเลยนั่งลงบนคันนาและมองดูนกบินกลับรังอย่างเบื่อหน่ายแต่แล้วเขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งได้เดินกลับมาที่ทุ่งนาและพอเดินเข้ามาใกล้ๆคล้าวก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจเพราะเป็นเริงนั่นเองที่เดินกลับมาเธอเดินมาหยุดอยู่ที่คันนาอีกด้านหนึ่งและยืนหันซ้ายหันขวาเหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่างคล้าวเห็นเธอหยิบผ้าผืนหนึ่งมาถือไว้และตอนที่เธอหันหลังจะเดินกลับไปนั้นอยู่ๆเธอก็ทำท่าเซและร้องออกมาด้วยความตกใจพร้อมกับทรุดตัวนั่งลงพอคล้าวเห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งลัดทุ่งนาไปหาเธอทันที
เริงเอ็งเป็นอะไรเริงที่กำลังเอามือกุมข้อเท้าไว้เงยหน้าขึ้นมองคล้าวด้วยความแปลกใจแต่เธอไม่พูดอะไรและก้มลงมองที่ข้อเท้าของเธอเมื่อคล้าวนั้นเห็นรอยแผลที่ข้อเท้าของเธอและเห็นหางงูไวๆที่เพิ่งเลื้อยหนีไปเขาก็รีบนั่งลงข้างๆและก้มลงดูดพิษงูออกทันทีเขาดูดพิษงูและบ้วนทิ้งไปหลายรอบจนมั่นใจว่าหญิงสาวน่าจะปลอดภัยแล้วเขาก็มองดูรอยเขี้ยวที่แผลนั้นรอยเขี้ยวงูที่กัดไม่น่าจะเป็นงูมีพิษนะเอ็งไม่เป็นไรแล้วล่ะฉันขอบใจนะจ๊ะสีหน้าของเริงซึ่งคลายความตกใจลงแล้วก็พูดออกมาเบาๆและมีอาการเอียงอายให้เห็นจนคล้าวยิ้มออกมาด้วยความลืมตัวเพราะรอยยิ้มของเริงนั้นยิ่งทำให้เธอดูสวยน่ารักมากขึ้นไปอีกสองหนุ่มสาวออกอาการเก้ๆกังๆเพราะเขินอายกันอยู่พักใหญ่แล้วเริงก็ลุกขึ้นยืนส่วนคล้าวก็รีบปาดเข้าไปประคองเธอไว้เริงรู้สึกตกใจเมื่อสองแขนของคล้าวเหมือนกำลังกอดเธอไว้จนหญิงสาวตัวแข็งทื่อและเบี่ยงตัวออกอย่างอายๆส่วนคล้าวเมื่อรู้สึกตัวเขาก็รีบปล่อยมือทันทีเอ็งรีบกลับบ้านไปเถอะใกล้จะมืดแล้วนะเดี๋ยวพี่เดินไปส่งเองหลังจากวันนั้นคล้าวก็จะคอยตามเริงไปทุกที่ที่มีโอกาสไปได้ไม่ว่าหญิงสาวจะไปซื้อของที่ตลาดจะออกไปหาผักหาปลาตามท้องทุ่งหรือจะไปลงแขกช่วยดำนาเกี่ยวข้าวคล้าวก็จะตามไปช่วยไปอยู่ใกล้ๆด้วยเสมอจนเริงนั้นเริ่มมีใจให้กับคล้าวและไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่ก็แอบคบกันโดยที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่รู้แม้เพื่อนๆของคล้าวนั้นจะคอยเตือนคอยบอกว่าเริงมีคู่หมายอยู่แล้วแต่เขาก็ยังคงรักเริงและดูแลเธอตลอดมาเขาเคยถามเริงเรื่องคู่หมายที่ใครต่อใครต่างก็พูดถึงกันเริงก็บอกความจริงให้เขารู้และบอกว่าเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ส่วนเธอนั้นไม่ได้รักสมเพราะแม้แต่หน้าตาของสมเธอก็จำไม่ได้แล้วหญิงสาวบอกกับคล้าวว่าเธอจะหาโอกาสพูดกับพ่อเรื่องนี้พี่คล้าวไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะคุยกับพ่อเรื่องนี้เองขอบใจเองมากนะที่บอกความจริงกับพี่ไม่อยากให้ความรักของเราสองคนเป็นเหมือนกับความรักของไอ้ขวัญกับนางเรียมด้วยเพราะหมู่บ้านของคล้าวนั้นอยู่ไม่ไกลจากแสนแสบมากนักและเขาก็เคยรู้จักกับขวัญที่เป็นลูกของลุงผู้ใหญ่เขียนผู้ใหญ่บ้านแห่งบางกะปิคล้าวเองเคยได้ไปลงแขกเกี่ยวข้าวกับขวัญและพอรู้เรื่องความรักของขวัญกับเรียมเขายังคอยลุ้นให้ทั้งคู่สุขสมหวังด้วยกันแต่แล้วความรักของทั้งคู่ก็ถูกกีดกันและจบลงด้วยความตายทั้งขวัญและเรียมตายไปเมื่อ2 ปีก่อนซึ่งตอนนั้นก็กลายเป็นข่าวเล่าลือที่โจษจันกันไปทั่วทุกหมู่บ้านในแถบนี้ไม่หรอกจ้ะพี่คล้าวมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกพี่จะพูดถึงพี่ขวัญกับพี่เรียมทำไมมันทำให้ฉันไม่สบายใจเลยนะพี่ขอโทษพี่แค่ไม่อยากเป็นเหมือนคู่นั้นหลังจากนั้นไม่นานตาพาก็ได้ข่าวคราวจากแม่ของสมที่ส่งข่าวมาบอกว่าเธอกับสมจะกลับมาเยี่ยมตาพากับยายใจแล้วก็เริงด้วยเมื่อหญิงสาวรู้ข่าวเธอก็รีบไปบอกกับคล้าวเพราะเธอกลัวว่าพ่อจะเร่งให้สมกับเธอแต่งงานกันแม้คล้าวจะรู้สึกไม่สบายใจนักแต่เขาก็ปลอบใจเริงว่าอย่าคิดมากบางทีสมอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้และเขาอาจจะไม่ได้อยากแต่งงานกับเริงแล้วแม้ทั้งคู่จะปลอบใจกันและกันเพื่อให้รู้สึกสบายใจขึ้นแต่ภายในใจของทั้งสองคนก็รู้สึกหวั่นใจกับเรื่องนี้มากและสิ่งที่คล้าวกลัวก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะสมที่กลายเป็นหนุ่มบางกอกนั้นเมื่อกลับมาพบหน้าเริงเขาก็รู้สึกถูกใจในทันทีและเห็นว่าฐานะของตาพากับยายใจก็พอมีอันจะกินเขาเลยคิดว่าการที่ได้แต่งงานกับเริงนั้นไม่ได้เสียหายอะไร
ถ้าเขาเบื่อเมื่อไหร่และปอกลอกเอาเงินทองจนพอใจแล้วค่อยขอเลิกก็ยังได้สมเลยรบเร้าให้แม่และตาพาจัดงานแต่งงานให้เขากับเริงโดยเร็วเมื่อเริงได้รู้ข่าวจากพ่อเธอก็ตกใจมากเพราะเธอรู้สึกไม่ชอบสมเลยหญิงสาวเลยรีบไปบอกคล้าวและคล้าวนั้นเมื่อได้รู้ข่าวก็ตกใจมากเหมือนกันและพยายามหาหนทางที่จะแก้ปัญหานี้คล้าวแนะนำให้เริงไปบอกความจริงกับตาพายายใจและสมตัวหญิงสาวเองแม้จะรู้สึกกลัวมากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจเล่าความจริงให้ตาพาและยายใจฟังว่าเธอนั้นรักอยู่กับคล้าวและไม่อยากแต่งงานกับสมเมื่อตาพาได้รู้เรื่องทั้งหมดก็รู้สึกเห็นใจลูกสาวอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ไม่สามารถผิดคำพูดที่ให้ไว้กับเพื่อนได้ส่วนยายใจนั้นได้ขอร้องให้ตาพาเห็นใจเริงและให้เรียกสมมาพูดคุยตกลงกันว่าถ้าเริงขอยกเลิกงานแต่งงานเขาจะว่าอย่างไรฝ่ายสมเมื่อรู้เรื่องราวเขาก็รู้สึกโกรธที่โดนบอกเลิกแต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมามากนักและยังยืนยันที่จะแต่งงานกับเริงให้ได้จึงทำให้ตาพากับยายใจรู้สึกอึดอัดและสงสารลูกสาวแต่ก็ต้องยอมให้เป็นไปตามความต้องการของสมนั้นได้บอกตาพากับยายใจให้เฝ้าเริงไว้ที่บ้านและอย่าปล่อยให้เริงออกไปหาคล้าวอีกแล้วเขาจะรีบกลับมาทำพิธีแต่งงานเมื่อสมกลับไปแล้วเริงที่นั่งอยู่ใกล้ๆนั้นก็ร้องไห้ออกมาเธอรีบวิ่งเข้าไปในห้องนอนและขังตัวเองอยู่แต่ในนั้นส่วนตาพากับยายใจก็คิดหนักเพราะไม่อยากให้ลูกสาวต้องมาทุกข์ใจและเห็นแล้วว่าถ้าแต่งงานกันไปก็คงจะอยู่กันไม่ยืดอีกทั้งคงจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนข้าละเสียใจจริงๆไม่น่าไปสัญญาอะไรกันเลยทำให้ลูกต้องทุกข์ใจแท้ๆอย่าโทษตัวเองเลยพี่เรามาคิดหาทางแก้ปัญหาดีกว่าข้าไม่อยากให้ลูกลงเอยเหมือนไอ้ขวัญกับนางเรียมส่วนเริงนั้นก็ยังคงแอบไปหาคล้าวอยู่เมื่อไปถึงที่นัดพบทั้งสองก็โผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึงคล้าวได้พาเริงเดินทางไปที่ศาลเจ้าพ่อไซที่เคยเป็นที่สาบานรักของขวัญกับเรียมทั้งคู่จับมือกันและให้คำมั่นสัญญากันว่าจะไม่ทอดทิ้งกันถ้าจำเป็นต้องตายเพราะความรักทั้งคู่ก็จะตายตกไปตามกันเช่นคู่ของขวัญกับเรียมเจ้าพ่อไซช่วยข้ากับเริงด้วยเถิดข่าวการแอบออกไปหาคล้าวของเริงนั้นก็รู้ไปถึงหูของสมจนได้เพราะเขาเองไม่ไว้ใจเริงอยู่แล้วเขาเลยให้เพื่อนคนหนึ่งช่วยเฝ้าดูอยู่และรู้ว่าเริงยังคงแอบนัดพบอยู่กับคล้าวเสมอสมที่ยังอยู่ที่บางกอกนั้นรู้สึกโกรธมากและได้ตามเพื่อนๆให้มานั่งคุยกันเฮ้ยมึงจะแต่งงานกับน้องเริงจริงๆหรือกูก็ไม่ได้อยากแต่งงานนักหรอกกูแค่อยากได้นางเริงมันเป็นเมียและอยากได้สมบัติของมันก็เท่านั้นมึงก็รู้ว่ากูติดหนี้พนันถ้าได้เงินทองมาสักก้อนหนึ่งกูคงจะดีขึ้นและในกลางดึกของคืนหนึ่งจู่ๆก็มีโจรหลายคนบุกเข้าปล้นที่บ้านของตาพารีบวิ่งเข้าไปหยิบปืนยาวเพื่อเอาออกมาไล่ยิงพวกโจรแต่พวกโจรมันมีกันมากกว่าและพวกของมันก็กระหน่ำยิงขู่ตาพากับยายใจคล้าวที่กำลังหาปลาอยู่กลางทุ่งนาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเริงมากนักในระหว่างที่กำลังสุ่มปลาอยู่นั้นเขาต้องตกใจกับเสียงปืนที่ดังขึ้นหลายนัดคล้าวจึงเงยหน้าขึ้นและคิดได้ว่าทิศทางของเสียงปืนมันดังมาจากบ้านของเริงเขาก็ทิ้งสุ่มทิ้งข้องและรีบวิ่งไปที่บ้านของเริงทันทีเมื่อไปถึงเขาเห็นโจรหลายคนที่พันหน้าด้วยผ้าสีดำและโจรคนหนึ่งก็กำลังฉุดกระชากลากเริงออกมาจากห้องนอนปล่อยฉันนะปล่อยพ่อช่วยด้วยคล้าวที่แอบอยู่ตรงบันไดบ้านพยายามคิดหาหนทางจะเข้าไปช่วยเหลือและเขาก็เห็นปืนยาวของตาพาร่วงหล่นลงมาที่ใต้ถุนบ้าน
เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปหยิบปืนนั้นและยิงใส่โจรที่กำลังเดินลงมาจากบ้านพอดีพวกโจรนั้นพอเห็นว่ามีคนมาช่วยพวกมันก็ช่วยกันกระหน่ำยิงใส่คล้าวเลยต้องหลบบังเสาบ้านเอาไว้พวกโจรช่วยกันยิงเบิกทางแล้วพากันวิ่งหนีหายไปในความมืดพร้อมกับร่างของเริงที่ถูกฉุดกระชากลากถูไปด้วยพอคล้าวหันไปอีกทีพวกโจรก็วิ่งหนีหายกันไปหมดแล้วเขาเห็นร่างของเริงถูกโจรแบกขึ้นบ่าชายหนุ่มกำปืนแน่นและกำลังจะวิ่งตามไปแต่เสียงร้องไห้ของยายใจก็ทำให้เขาต้องหยุดตามและรีบเดินขึ้นไปบนบ้านป้าใจเป็นอะไรไหมนี่ข้าเองไอ้คล้าวเหรอมาช่วยกันหน่อยตาพาถูกโจรยิงใส่ขาคล้าวรีบวางปืนลงแล้วเข้าไปดูตาพาเขาเห็นตาพานอนสลบไปและที่ขานั้นก็มีเลือดไหลนองเต็มพื้นเขาเลยรีบแบกตาพาขึ้นหลังและรีบก้าวลงจากบ้านพอเท้าถึงพื้นคล้าวก็รีบเดินแกมวิ่งเพื่อพาตาพาไปหาหมอป้าใจรีบเข้าเราต้องรีบไปบ้านผู้ใหญ่ป้ารีบไปแจ้งผู้ใหญ่นะส่วนข้าจะพาลุงไปโรงหมอก่อนหลังส่งตาพาเสร็จแล้วคล้าวก็รีบกลับมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนั้นได้ส่งคนไปแจ้งกับทางตำรวจเพื่อจะได้จัดกำลังไปช่วยเริงที่ถูกโจรจับตัวไปทั้งคล้าวและป้าใจรู้สึกเป็นห่วงเริงมากต่างก็ภาวนาให้ตำรวจมาถึงไวๆเพื่อจะได้ออกตามล่าโจรพวกนั้นป้าใจได้ยืนยันกับผู้ใหญ่บ้านว่าโจรกลุ่มนั้นมีไอ้สมรวมอยู่ด้วยเพราะแกจำเสียงของไอ้สมได้และคล้าวเองก็มั่นใจว่าหัวหน้ากลุ่มโจรนั้นต้องเป็นไอ้สมอย่างแน่นอนและก็เป็นไปตามที่คล้าวคิดไว้เพราะสมนั่นเองคือหัวหน้าของโจรกลุ่มนั้นหลังจากที่ได้นั่งคุยกับเพื่อนๆในวันนั้นแล้วเขาก็มีความคิดที่จะฉุดเริงแล้วปล้นเอาทรัพย์สินไปจ่ายหนี้พนันวันรุ่งขึ้นเขาจึงชักชวนเพื่อนๆให้เดินทางมาที่บ้านของตาพาและเข้าปล้นตามที่วางแผนไว้ส่วนเริงที่เขาฉุดไปนั้นเขาได้นำไปขังไว้ที่บ้านร้างหลังหนึ่งส่วนตัวสมเองก็ได้เดินทางไปเจรจาและจ่ายหนี้สินที่ติดค้างไว้กับเจ้าหนี้ในหลายๆที่จนกระทั่ง4 วันผ่านไปทางตำรวจก็รู้แหล่งกบดานและบ้านร้างที่พวกมันเอาเริงไปขังไว้คล้าวจึงได้ขอไปกับตำรวจด้วยเพราะเขาเป็นห่วงเริงมากและเมื่อคล้าวกับตำรวจไปถึงพวกไอ้สมก็กลับมาพอดีทั้ง2 ฝ่ายเลยระดมยิงใส่กันเสียงดังสนั่นพวกโจรได้ถูกตำรวจยิงตายหมดเหลือแต่ไอ้สมคนเดียวไอ้สมนั้นเมื่อเห็นว่าจวนตัวและหาทางหนีไม่ได้แล้วเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านร้างแล้วกระชากเริงที่มีเนื้อตัวมอมแมมผมเผ้ากระเซาะกระเซิงออกมาไอ้สมยกปืนจ่อที่หัวของเริงและบอกให้ทุกคนถอยไปเมื่อคล้าวได้เห็นเริงเขาก็รีบวิ่งเพื่อจะเข้าไปช่วยแต่ถูกไอ้สมยิงขู่จนต้องวิ่งไปหลบบังต้นไม้ไว้ไอ้คล้าวมึงยังคิดที่จะเอาอีเริงทำเมียอีกหรือกูจับมันมาตั้งหลายวันแล้วมึงคิดว่ามันจะยังเหลือไปถึงมึงเหรอไอ้สมตะโกนพูดกับคล้าวพร้อมกับหัวเราะชอบใจส่วนคล้าวนั้นก็รู้สึกโกรธแค้นที่เห็นสภาพของเริงเป็นแบบนั้นเขาโกรธจนทนไม่ได้และพุ่งเข้าใส่ไอ้สมจนมันล้มลงเริงหนีไปเร็วหนีไปเริงรีบคลานหนีไปเหลือแต่คล้าวที่กำลังชกต่อยอยู่กับไอ้สมแต่คล้าวพลาดท่าถูกถีบจนล้มนอนหงายลงกับพื้นดินและช่วงจังหวะที่ไอ้สมกำลังจะหยิบปืนขึ้นมาเพื่อยิงใส่คล้าวตำรวจที่ยืนระวังอยู่ก็ระดมยิงใส่ไอ้สมจนตายคาที่เมื่อคล้าวเห็นว่าไอ้สมตายแล้วเขาก็รีบลุกขึ้นและเข้าไปกอดเริงไว้หญิงสาวที่อยู่ในอาการหวาดกลัวก็ได้ร้องไห้อยู่ในอ้อมกอดของเขาไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรพี่มาช่วยแล้ว
หลังจากเรื่องราวทั้งหมดผ่านไปคล้าวก็ได้มาสู่ขอเริงกับตาพาและยายใจทั้งสองคนก็เต็มใจยกเริงให้กับคล้าวเพราะเห็นแล้วว่าคล้าวนั้นเป็นคนดีและรักเริงจริงส่วนเริงก็รักคล้าวเช่นกันในงานแต่งงานของทั้งสองคนนั้นมีเพื่อนฝูงและชาวบ้านมากมายที่มาร่วมแสดงความยินดีเมื่อถึงเวลาส่งตัวและญาติได้ออกจากห้องไปหมดแล้วคล้าวก็รวบตัวเริงเข้ามากอดพี่คล้าวฉันมีเรื่องจะบอกเอ็งมีเรื่องอะไรจะบอกพี่หรือไอ้สมมันยังไม่ได้ทำอะไรฉันเลยนะคล้าวนั้นไม่ได้แสดงท่าทีอะไรกับสิ่งที่เริงบอกเขายกมือขึ้นลูบหัวหญิงสาวและยิ้มให้ถึงแม้เอ็งจะถูกมันย่ำยีพี่ก็จะยังรักเอ็งเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก็โชคดีแล้วที่เอ็งรอดปลอดภัยมาได้คล้าวพูดจบก็ดึงร่างของเริงเข้ามากอดและเขาก็รู้สึกขอบคุณเจ้าพ่อไซที่ได้ทำให้ความรักของเขานั้นสมหวังเขาสัญญากับตัวเองว่าจะรักและปกป้องเริงจนกว่าจะตายจากกัน